อมนั่นแหละมาครับทุกคนกินข้าวตอนนี้กันครับ สี่คนกินเลยตู้กินเลยเอาเออ เราได้คนได้ เอาเขาไปจับท้อง เดี๋ยวมาคดเข้ามาข้าจะพี่จะรักไหมยังตากพริกอยู่ครับ ให้กินที่ตีอ่ะ พริกไปหน่อยเอาถึงหน่อย เขาก็มีต้นหอมต้นสมจับกินมือเอาไว้จับ ขานนกนี่ป่ะอ้อยเบอร์ไงยาวผมก็จำต้องกว่านะครับยาวแล้วไปยืดตัวที่เขาเป็นสันติเป็นสันติเอาหนังจังก็เปลี่ยนอย่างร้อน เอาโคกเอาหนังอย่าง ได้แล้ว เอาไปล่าเฮ้ยน่ะปวดไม่รถนี่แล้วเนี่ยต้องปวดผมนั่นไม่ติดกินแล้วสี่โอ้โอ้อย่ามาส้มกัน ตำรวจเข้ามาทำงานเป็นโดนน่ะ เก่งไม่ยืด จังไม่รู้
สกมดแดงนะ ถึงหลับกลางล่างลุ่มมาซาพุ่นนะ แล้วมันขึ้นเลยแหละพอขืนออกนะเนาะให้มันขึ้นเลยพอขืนตีออกนะ แล้วน้อยๆก็ต้องเล่นสักตัวนะจะเป็นคนเสีย ได้อยู่ถ้ามันแนมนิ่งนี่นะดึงได้ ปลาเสือทางน้ มาถึงที่กัน เรื่องที่ดินอ่ะเขาติดมือ ำแล้วประเจ้าเขาหล่นอย่างมั้งพี่อ้างไปทรายอ่ะ บิ๊กมาครับ ให้จับไปจ้ะ ถ้าเขาบอกทุกอย่างก็ ทุกคนนะ เต้าต้องให้แต่ไปนะ ถ้าคนสองอ่ะ น่าจะเก่งใช่ไหม เดี๋ยวไก่ มองอย่างนี้อยู่นี่ เดี๋ยวเจือกมาทันคือมันย่อนแล้วพาเต้นนี่มันพกมันทั้งรถทั้งนักไม่ได้บังแดดช่องหัวรถนะเจือกในหลังรถอ่ะ ของกุ้ยเกิด กินแล้ว ลืมโทรศัพท์